เอายู่หยิบสิลูกยู่หยิบยู่หยิบกับแม่ให้น้องยายให้ยู่หยิบยายให้ยู่หยิบยู่กลัวเหรอลูกมันพักไอ้น้องแก่น่ารักออกลูกเอาหม่าเหรอเฮ้ยทำไมไม่กินล่ะเฮียนไม่ค่อยกินดิโหกินแบบสบายไม่แบ่งตัวอื่นเลยนะเจ้านี่กินสบายแบบ ทำร้ายร่างกายแกะเขาเลยนะคะ คุณยายทำร้ายร่างกายแกะไปแล้ว1ตบทั้งพวกขอบคุณค่ะยายนะอีกเหลืออีกอันนึงนะเอามา2 อันชุดนี้เท่าไหร่นะยายชุดนี้1,500เหรอให้เปื้อนหน่อยอยู่ว่าบ้านได้เป็นบ่มาบ้านละกลัวตลาดทุ่งหนังถ้าเป็นพวกนี้จะไม่ค่อยเด็กนะ เป็นพวกนี้ก็จะไม่ค่อยเด็ก ตัวนี้ใหญ่แต่ตัวใดหลังมันตัวแบบแม่เปียกหมดเลยเอายายมาหามามาหามาไหนบอกว่าอยากหาน้องแก่ลูกฮะนายยุอยากหาน้องแก่ไม่ใช่หรอคะเดี๋ยวมาไปห้องเอายายอุ้มมาเลยยายอุ้ม